สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนแพทเทิร์นหนึ่งที่คนไทยใช้บ่อยมากแพทเทิร์นนั้นก็คือ I do something until something หรือ I do something so much that something แพทเทิร์นนี้ในภาษาไทยเราใช้คำว่าจนซึ่งเป็นคำที่หลายๆคนรู้ในความหมายของคำว่า until ในภาษาอังกฤษเราจะไปดูวิธีการใช้กันนะคะตัวอย่างที่1 I work until I finish ภาษาไทยคือทำงานจนเสร็จตัวอย่างที่2 I eat until I'm full กินจนอิ่มตัวอย่างที่3 I eat so much that I became fat ฉันกินจนอ้วนตัวอย่างถัดไป I use so much money that I ran out of money ใช้เงินจนหมด I have so much headache that I feel like I'm going to faint ปวดหัวจนรู้สึกจะสลบ means to faint. The sound is so loud that I cannot bear it anymore. เสียงดังจนทนไม่ไหว I eat so much ส้มตำ that I'm bored of it already. กินส้มตำจนเบื่อแล้ว I did it so much that I don't know what to do now. ทำจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วถ้ามีใครอยากจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมแล้วก็ฝึกเพิ่มเติมอย่าลืมเข้ามาใน Patreon ของ Grace นะคะ Grace จะเขียนลิงก์ไว้ใน description ขอบคุณมากนะคะทุกคนเราเจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย